ผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลสวดมนต์เป็นนิจอธิษฐานจิตเป็นประจำอโหสิกรรมก่อนค่อยแผ่เมตตามีเมตตาดีแล้วได้กุศลแล้วเราก็อุทิศเลยอธิษฐานจิตหมายความว่าตั้งสติสัมปชัญญะไว้ที่ลิ้นปี่สำรวมกายวาจาจิตให้ตั้งมั่นแล้วจึงขอแผ่เมตตาไว้ในใจสักครู่หนึ่งแล้วก็อุทิศให้มารดาบิดาของเราว่าเราได้บำเพ็ญกุศลท่านจะได้บุญได้กุศลแน่ๆเดี๋ยวนี้หายใจยาวๆตั้งสติก่อนหายใจลึกๆยาวๆแล้วก็แผ่เมตตาก่อนมีเมตตาดีแล้วได้กุศลแล้วเราก็อุทิศเลยอโหสิกรรมไม่โกรธไม่เกลียดไม่พยาบาทใครอีกต่อไปและเราจะขออุทิศให้ใครญาติบุพเพสันนิวาสจะได้ก่อนญาติเมื่อชาติก่อนจะได้มารับเราก็ไม่ทราบว่าใครเคยเป็นพ่อแม่ในชาติอดีตใครเป็นพี่น้องของเราเราก็ไม่ทราบแต่แล้วเราจะได้ทราบตอนอุทิศส่วนกุศลนี้ไปให้เหมือนโทรศัพท์ไปเขาจะได้รับหรือไม่เราจะรู้ได้ทันทีการอุทิศส่วนกุศลนี้สำคัญนะแต่ต้องแผ่เมตตาก่อนแผ่เมตตาให้มีสติก่อนแผ่เมตตาให้มีความรู้สึกว่าเราบริสุทธิ์ใจมีเมตตาใหม่แล้วอุทิศเลยมันคนละขั้นตอนกันนะแผ่เมตตากับอุทิศมันต่างกันทำใจให้เป็นเมตตาบริสุทธิ์ก่อนไม่อิจฉาริษยาไม่ผูกพยาบาทใครไว้ในใจทำใจให้แจ่มใสทำให้ใจสบายคือเมตตาแล้วเราจะอุทิศให้ใครก็บอกกันไปมันจะมีพลังสูงสามารถจะอุทิศให้คุณพ่อคุณแม่ของเรากำลังป่วยไข้ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้เช่นวีโก้บรูนชาวนอร์เวย์ที่เคยมาบวชที่วัดนี้เป็นต้นหายใจยาวๆตั้งกัลยาณจิตไว้ที่ลิ้นปี่ไม่ใช่พูดส่งเดชจำนะที่ลิ้นปี่เป็นการแผ่เมตตาจะอุทิศก็ยกจากลิ้นปี่สู่หน้าผากเรียกว่าอุณาโลมาปัจฉายเตที่ลิ้นปี่หายใจยาวๆสำรวมเวลาสวดมนต์นั่นนะได้บุญแล้วไม่ต้องเอาสตังค์ไปถวายองค์โน้นองค์นี้หรอกแล้วสำรวมจิตทรงกระแสจิตที่หน้าผากอุทิศส่วนกุศลหายใจยาวๆตั้งกาลยานจิตไว้ที่ลิ้นปี่ที่ลิ้นปี่เป็นการแผ่เมตตาจะอุทิศก็ยกจากลิ้นปี่สู่หน้าผากที่ลิ้นปี่หายใจยาวๆสำรวมเวลาสวดมนต์ได้บุญแล้วสำรวมจิตทรงกระแสจิตที่หน้าผากอุทิศส่วนกุศล